การเอาจิตกลับมาอยู่กับกายคำสอนนี้มีรากฐานมาจากหลักพระพุทธเจ้าที่ทรงสอนเรื่องการเจริญสติโดยเฉพาะในพระสูตรที่ชื่อว่ามหาสติปัฏฐานสูตรซึ่งกล่าวถึงการตั้งสติไว้ในกายเวทนาจิตและธรรมแต่จุดเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดคือกายทำไมต้องเอาจิตกลับมาอยู่กับกายลองสังเกตดูนะครับวันหนึ่งใจของเราวิ่งไปกี่ที่ตื่นเช้ามาใจก็ไปเรื่องงานทำงานอยู่ใจก็ไปเรื่องอดีตก่อนนอนใจก็ไปคิดกังวลเรื่องอนาคตนี่แหละที่เรียกว่าความฟุ้งซ่านใจไม่ได้อยู่กับปัจจุบันขณะใจไม่ได้อยู่กับความจริงตรงหน้าพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่เหตุการณ์แต่อยู่ที่ใจที่หลงคิดปรุงแต่งไม่หยุดเพราะฉะนั้นวิธีตัดความฟุ้งซ่านไม่ใช่ไปห้ามความคิดแต่คือพาใจกลับบ้านแล้วบ้านของใจอยู่ที่ไหนบ้านของใจอยู่ที่กายนี่เองกายคือที่ตั้งของสติกายเป็นของจริงที่จับต้องได้ลมหายใจเข้าออกเป็นของจริงการเดินการยืนการนั่งเป็นของจริงเมื่อใจกลับมาอยู่กับกายใจจะหยุดวิ่งไปอดีตหยุดกระโดดไปอนาคตเช่นตอนนี้ลองหายใจเข้าลึกๆแล้วรู้สึกตัวว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้สึกตัวว่าหายใจออกแค่นี้เองครับไม่ต้องทำอะไรพิเศษนี่คือการฝึกสติขั้นพื้นฐานที่สุดข้อสำคัญคือต้องฝึกให้บ่อยฝึกให้มากจนติดเป็นนิสัยตัวอย่างง่ายๆในชีวิตประจำวันหลายท่านตื่นตี 5ออกไปเดินออกกำลังกายลองเปลี่ยนการเดินธรรมดาให้เป็นการเดินอย่างมีสติยกเท้ารู้ก้าวเท้ารู้เท้าสัมผัสพื้นรู้ไม่ต้องท่องคำอะไรยาวๆแค่รู้สึกตัวตอนรดน้ำต้นไม้รู้ว่ากำลังยกสายยางรู้ว่าน้ำไหลรู้ว่าแสงแดดอ่อนกระทบผิวรู้อยู่ที่ปัจจุบันขณะการเอาจิตกลับมาอยู่กับกายแบบนี้จะทำให้กิจกรรมธรรมดากลายเป็นการปฏิบัติธรรมเมื่อใจอยู่กับกายจะเกิดอะไรขึ้นข้อแรกความคิดจะเบาลงข้อ 2อารมณ์จะถูกเห็นชัดขึ้นเมื่อโกรธถ้าใจลอยเราจะกลายเป็นความโกรธทันทีแต่ถ้าใจอยู่กับกายเราจะเห็นว่าอาการแน่นอกเกิดขึ้นหัวใจเต้นแรงใบหน้าร้อนเราจะเห็นโกรธเป็นเพียงสภาวะหนึ่งที่เกิดในกายและใจพอเห็นแบบนี้ใจจะเริ่มแยกออกจากอารมณ์นี่คือจุดเริ่มต้นของปัญญาใกล้ธรรมคือใกล้ความจริงคำว่าธรรมไม่ได้ไกลตัวเลยธรรมคือความจริงของกายและใจที่กำลังเกิดขึ้นขณะนี้เดี๋ยวนี้เมื่อเราฝึกเอาจิตกลับมาอยู่กับกายบ่อยๆเราจะเริ่มเห็นว่าลมหายใจไม่เที่ยงความสุขไม่เที่ยงความฟุ้งซ่านก็ไม่เที่ยงทั้งหมดเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปนี่คือการเห็นอนิจจังโดยไม่ต้องไปคิดวิเคราะห์มากมายยิ่งเห็นบ่อยใจยิ่งคลายความยึดถือและใจจะเป็นอิสระมากขึ้นความฟุ้งซ่านลดลงได้อย่างไรหลายคนบอกว่าพยายามนั่งสมาธิแล้วแต่คิดไม่หยุดแท้จริงแล้วเราไม่ต้องทำให้ความคิดหยุดเราทำแค่เมื่อรู้ตัวว่าคิดก็กลับมารู้กายคิดอีกก็กลับมาอีกทำแบบนี้ซ้ำๆเปรียบเหมือนเราฝึกลูกสุนัขมันวิ่งออกนอกบ้านเราก็เรียกกลับมาไม่ดุไม่ด่าไม่หงุดหงิดแค่เรียกกลับมาอย่างอ่อนโยนใจของเราก็เช่นกัน